เรามาเฉลยแบบหัดของคลิปที่แล้วนะครับในหน้าที่40นะครับข้อที่15คำตอบคือเท่าไหร่ครับเก่งมากครับ x เท่ากับ3ถูกต้องครับต่อไปนะครับข้อที่16ครับตอบเท่าไหร่เอ่ยเก่งมากครับ x เท่ากับ5ข้อที่17คำตอบเป็นเศษส่วนนะครับตอบเป็นเศษส่วนได้เลยเก่งมากครับ x เท่ากับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่18นะครับคำตอบคือตอบเป็นจำนวนค่าครับ2เศษ1ส่วน2ครับใครผิดก็เดี๋ยวลองคิดใหม่ดูนะครับข้อ19ตอบอะไรครับน้องได้อะไรกันทางซ้ายเนี่ยมันจะกลายเป็น7ลบ 3x ทางขวานี่มันจะเป็น16ลบ 12x นะย้ายข้างแล้ว x จะได้1ครับโอเคอีก3ข้อนะครับในหน้าที่41นะครับข้อที่20คำตอบคือ x เท่ากับ1เศษ1ส่วน2ข้อที่21นะครับคำตอบคือ x เท่ากับ2ครับและสุดท้ายนะครับข้อที่22คำตอบคือ1ครับ x เท่ากับ1ทีนี้นะครับเรามาดูประเด็นที่มันมีตัวส่วนบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตัวส่วนหน้าที่41นะครับข้อที่23หน้าที่41ข้อที่23ครับโจทย์คือ x ส่วน2บวก x ส่วน3เท่ากับ5ครับน้องๆครับ2กับ3เนี่ยคอลนคือเลข6 2กับ3เนี่ยคอนอคือเลข6คือโจทย์ข้อนี้นะจะมีหลายคนเนี่ยที่ทำสวยเท่ากันแล้วเอาเศษมาบวกกันแต่ครูจะขอสอนวิธีที่เขานิยมเนี่ยก็คือวิธีการหาคอลนแล้วเอาคอนอที่ได้เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวา2กับ3คอนอคือ6เอา6เนี่ยนะครับไปคูณทั้งซ้ายและขวานะครับนี่คือการเอา6ไปคูณทางซ้ายจะมาเท่ากับ6คูณทางขวาครับทางขวาเข้าใจน้องๆครับเที่ยวนี้นะครับเราจะใช้สมบัติการแจกแจงเพราะว่าเลข2กับเลข6เนี่ยเลข2กับเลข6เนี่ยมันตัดทอนยังไม่ได้ทีเพราะตรงนี้เครื่องหมายบวกครับเอาเลข6แจกแจงเข้าไปเอาเลข6แจกแจงเข้าไป6คูณพจน์ที่1คือ x ส่วน2 6คูณพจน์ที่2ก็คือ x ส่วน3แล้วตามมาด้วย6คูณ5ได้30ครับนี่ต่อไปนะครับให้เราใช้แม่2ตัดทอนได้เลย2 1 2 2 3 6ใช้แม่3ตัดทอนได้เลยนะครับ3 1 3 3 2 6น้องๆครับมันจะออกมาเป็น 3x บวก 2x มันจะกลายเป็น 5x ครับเท่ากับ30ทำความเข้าใจตัวนี้นะครับน้องๆก็ย้าย5นี่ไปหาร x ก็จะเท่ากับ30นะครับหารด้วย5ซึ่งได้ออกมาเป็น6นั่นเองครับ x เท่า6ครับจดไปนะครับใครเข้าใจแล้วลองทำเองเลยนะครับถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวดูต่อนะครับในข้อที่24x ส่วน3ลบด้วย x ส่วน4เท่ากับ1นะครับน้องๆครับคอลนของ3กับ4ก็คือ12นั่นเองแล้วก็12เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวา12คูณซ้ายนี่12คูณซ้ายครับจะมาเท่ากับ12คูณขวาครับทำความเข้าใจน้องๆครับไอตัวนี้เลข3กับเลข2เนี่ยตัดทอนไม่ได้นะครับเหตุผลที่ยังตัดทอนไม่ได้ก็เพราะว่าไอตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายลบครับเราจึงต้องใช้สมบัติการแจกแจง12แจกแจงเข้าไป12คูณพจน์ที่1ก็คือ x ส่วน3ครับลบกับ12คูณพจน์ที่2ก็คือ x ส่วน4ครับจะมาเท่ากับ12คูณ1ได้12ครับนี่แล้วเราก็เอา3ตัดทอนเลยเอา3ตัดทอน3 1 3 3 4 2
4 มันจะกลายเป็น 4x ลบ 3x ครับ 4x ลบ 3x ก็จะเหลือ 1x เท่ากับ 12 ครับคำตอบข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ12นั่นเองนะครับต่อไปข้อ 25 ครับ 24 ผ่านในหน้าที่ 42 นะครับเรามาดูต่อในข้อ 25โจทย์ก็คือ x นะครับเท่ากับ x ส่วน 4 บวกด้วย 6เตรียมตัวนะครับ x เท่ากับ x ส่วน 4 บวกด้วย 6นะครับน้องๆครับเราเห็นว่าตัวส่วนนี้มันมีตัวเดียวเองก็คือเลข 4เราก็เอาเลข 4เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวาเลยแล้วพิจารณาว่าตัดได้หรือยัง4คูณซ้ายเท่ากับ4คูณขวานี่คือ4คูณทั้งซ้ายและขวาครับทำความเข้าใจน้องๆครับสรุปว่าไอ้ตรงนี้ยังตัดทอนไม่ได้ครับยังตัดทอนไม่ได้ครับเหตุผลเพราะว่าไอ้ตรงนี้เครื่องหมายบวกครับเราจึงต้องใช้สมบัติการแจกแจงเอา4เนี่ยแจกแจงเข้าไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4x นะครับมีค่าเท่ากับ4คูณด้วย x ส่วน 4แล้วบวกด้วย4คูณ6ได้24ทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ414มันก็จะกลายเป็น x นั่นเอง 4x เท่ากับ x บวก24 4x เท่ากับ x บวก24 4x เท่ากับ x บวก24นะครับทำความเข้าใจเราก็ย้าย x เนี่ยไปทางซ้ายครับมันก็จะกลายเป็น 4x ลบด้วย x เท่ากับ24ครับ 4x ลบด้วย x ก็เหลือ 3x เท่ากับ24 x จึงเท่ากับ24หารด้วย3ครับ24หารด้วย3น้องๆครับ x เนี่ยมันจะออกมาเป็น8 x จะได้8นะครับใครไม่เข้าใจถามเนาะหาคอนอของตัวส่วนแล้วเอาคอนอของตัวส่วนเนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวาถ้าตัวส่วนมีตัวเดียวก็เอาตัวเดียวนั่นแหละครับไปคูณทางซ้ายและขวาเลยนะครับต่อไปลองดูข้อ26เลยนะครับ25ผ่าน26ในหน้าที่42นะครับข้อ26 x ลบ5เท่ากับ3ส่วน 4x น้องๆครับเอา4เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวา4คูณซ้ายนะครับ4คูณซ้ายเรียบร้อยเท่ากับ4คูณขวานะครับทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับนี่คือการเอา4ไปคูณทั้งซ้ายและขวาครับดีมากเท่านี้เนี่ยน้องๆครับตัวนี้ตัดได้แล้วนะเหตุผลที่ตัดได้แล้วเพราะตรงเนี้ยเครื่องหมายคูณครับน้องเขาเรียกมีพจน์เดียวมันเป็นพจน์เดียวนะครับถ้าแบบข้อตะกี้เนี่ยนะมันมีเครื่องหมายบวกขั้นอยู่เขาเรียกมี2พจน์แบบเนี้ยเขาเรียกว่ามี2พจน์เราก็เอา4เนี่ยแจกแจงเข้าไปหาทั้ง2พจน์เลยครับ4คูณ x ได้ 4x 4คูณลบ5ได้ลบ20 4กับ4ตัดกันจะเหลือ 3x ครับเรียบร้อยทำความเข้าใจเตรียมตัวย้าย 3x ไปหา 4x นะครับโดยการย้ายไปลบนะครับมันก็จะกลายเป็น 4x ลบด้วย 3x ย้ายลบ20ไปทางขวามันจะกลายเป็น20ครับแล้ว x ก็จะได้20ใครไม่เข้าใจประทัดไหนถามนะครับต่อไปข้อที่27ครับหาคอรนอของตัวส่วน2กับ3คอรนอคือ6ครับ2กับ3คอรนอคือ6ครับข้อ27นะครับ2กับ3คอรนอคือ6เศษ1ส่วน 2x บวกเศษ1ส่วน 3x เท่ากับ x ลบ3ตัวส่วนมี2ตัวครับคือเลข2กับเลข3
ตัวส่วนมี2ตัวครับคือเลข2เลข3น้องครับเลข2เลข3เนี่ยคอนอคือเลข6ไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยโอเคจริงๆมันอาจจะทำได้มากกว่า1วิธีนะครับแต่คุณจะทำวิธีที่นิยมที่สุดเลยนะครับก็คือการหาคอนอของตัวส่วนแล้วก็เอาคอนอของตัวส่วนเนี่ยไปคูณทั้ง2ข้างของสมการนะครับ2กับ3คอนอคือ6เอา6คูณทางซ้ายแล้วก็เอา6คูณทางขวาครับ6คูณทางซ้ายและขวาเรียบร้อยน้องๆครับตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเอา6เนี่ยแจกเข้าไป6คูณพจน์ที่1ก็คือเศษ1ส่วน 2x บวกกับ6คูณพจน์ที่2ครับก็คือเศษ1ส่วน 3x แล้วจับมาเท่ากับ6คูณ x ครับได้ 6x ลบ 18ใช้แม่2ตัดทอนครับ2 1 2 2 3 6 3 1 3 3 2 6ครับมันก็จะกลายเป็น 3x บวก 2x มีค่าเท่ากับ 6x ลบด้วย 18ซึ่ง 3x บวก 2x เนี่ยได้ 5x นะครับมันก็จะกลายเป็น 5x ลบด้วย 6x มีค่าเท่ากับลบ 18น้องๆครับ 5x ลบ 6x มันก็จะเหลือลบ 1x เท่ากับลบ 18นะครับหารด้วยลบ 1ทั้งซ้ายและขวาหารด้วยลบ 1ทั้งซ้ายและขวา x มันก็ได้18ครับ x มันก็ได้18 27มีน้องคนไหนไม่เข้าใจครับยกมือถามได้เลยเนาะต่อไป28ทำความเข้าใจเลยลองทายดูครับว่าจะทำยังไงดีเพื่อนตอบ60นะครับคิดเร็วมาก28ในหน้าที่42นะครับ x ส่วน2ลบ3เท่ากับ x ส่วน4บวกด้วย x ส่วน5น้องๆครับเลข2เลข4แล้วก็เลข5แผนเดิมเลยครับหาคอรนอของตัวส่วนคอรนอของ2 4แล้วก็5เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น20เราก็เอา20เนี่ยครับไปคูณทั้ง2ข้างของสมการ20คูณทางซ้ายแบบนี้ครับจะมาเท่ากับ20คูณทางขวา20คูณทางซ้ายและขวาครับน้องๆครับซึ่งเรายังไม่สามารถเอาเลข2เนี่ยไปตัดกับ20ได้นะครับเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงก่อนแจกแจงเข้าไปนะครับลองแจกแจงเข้าไปมีคนตอบ60เพิ่มอีกแล้วนะครับดีมากคนอื่นแล้วครับ60ด้วยนะครับเอา20เนี่ยแจกแจงเข้าไปเอา20เนี่ยแจกแจงเข้าไป20คูณพจน์ที่1ก็คือ x ส่วน2 20คูณพจน์ที่2คือ20คูณ3ใครไม่เข้าใจถามนะครับต่อไปนะครับ20คูณ x ส่วน4ต่อไปนะครับ20คูณ x ส่วน5นี่ใช้แม่2ตัดทอนครับ2 1 2 2คูณ10เป็น20มันจะกลายเป็น 10x ลบ60เท่ากับ4 1 4 4 5 20เท่ากับ 5x ครับบวกด้วย5 1 5 5 4 20มันจะกลายเป็น 4x 5x บวก 4x กลายเป็น 9x ย้าย 9x ไปทางซ้ายครับย้ายลบ60ไปทางขวามันจะกลายเป็น 10x ลบ 9x ครับมีค่าเท่ากับ60ย้ายลบ60ไปทางขวาเป็น60น้องๆครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ60นั่นเองครับทำความเข้าใจต่อไป29ลุยต่อเลย29นะครับพอ29มีคนตอบ12หลายคนเลยนะครับ
ตัวส่วนมีเลข2กับเลข4ครับง่ายเลย2กับ4เนี่ยคอนอมันคือ4นั่นเองคอนอของ2กับ4ก็คือ4นั่นเองครับเราก็เลข4เนี่ยนะครับไปคูณทั้งซ้ายและขวาได้เลยนะครับ4คูณทางซ้ายนี่แล้วก็4คูณทางขวานะครับโอเคใครไม่เข้าใจยกมือได้เลยนะถามได้เลยนี่คือการเอา4เนี่ยไปคูณทั้งสองข้างของสมการนะครับโอเคเอา4แจวไปครับมันก็จะกลายเป็น4คูณด้วยเศษ1ส่วน 2x ลบด้วย4คูณด้วยเศษ1ส่วน 4x เท่ากับ 4x ลบ36 414 มันก็จะกลายเป็น 2x ลบ 1x ครับเท่ากับ 4x ลบสาย6ปึ๊บ 2x ลบ 1x ก็เหลือ x เดียวน้องก็ย้าย 4x เนี่ยไปทางซ้ายครับมันจะกลายเป็นลบ 4x เท่ากับลบสาย6ครับ x ลบ 4x ก็จะกลายเป็นลบ 3x มีค่าเท่ากับลบสาย6ทำความเข้าใจเนาะแล้วก็กำจัดนะครับลบ3ได้เลยโดยการหารด้วยลบ3ครับทั้งซ้ายและขวานะครับคำตอบข้อนี้จึงตอบอะไรครับ x เท่ากับ12ตามที่เพื่อนตอบนะครับเดี๋ยวครูจะฝากการบ้านนิดนึงนะครับในหน้าที่43ข้อ30 31นะครับ32 33 34เนาะครูฝากการบ้านในวันนี้ในคลิปนี้นะครับไว้5ข้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ